ยากาศพายคายักลงเรือไปปล่อยไปเลยแม่เจ๋งไม่ต้องสนใจหรอกไปเรื่อยๆจู้สู้พายเรือเดี๋ยวไปไหนบรรยากาศเมืองวังเวียงข้างทางร้านอาหารบรรยากาศข้างทางไปเลยทำจากบ้านนาเนื้อสัตว์ไทยเป็นแบบ